มีชาวต่างชาติทำคลิปเกี่ยวกับไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ในสปป.ลาวค่ะเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงถนนทางใต้ของลาวเส้นนี้นั่นก็คือแขวงอัตตปือนั่นเองเขาบอกว่าถนนที่เขาเจอเนี่ยเป็นถนนที่แย่ที่สุดในอัตตปือเป็นถนนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกผิดหวังมากที่สุดมาดูกันการตัดสินใจครั้งนี้เหมือนเป็นการตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ของฉันเลยระหว่างทางตอนออกจากที่พักก่อนจะไปอัตตปือก็ต้องแวะเติมพลังซะหน่อยค่ะเขาบอกว่าแวะซื้ออาหารข้างทางซึ่งเป็นผลไม้รสชาตินั้นอร่อยมากๆแต่ว่าดูตามท้องถนนนะที่เขาไปเนี่ยถนนแทบจะไม่มีถนนที่ลาดปูนหรือว่าถนนที่ลาดยางเลยส่วนใหญ่จะเป็นดินแดงทั้งหมดแล้วก็เส้นทางนั้นไม่ค่อยดีนักมีทางครุขระแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อบางช่วงที่เป็นลักษณะที่ต้องข้ามคลองก็จะเป็นสะพานไม้เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกบางช่วงถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำระหว่างทางค่ะชาวต่างชาติคนนี้เขาบอกว่าจะได้พบกับวิถีชาวบ้านบ้างเป็นช่วงๆซึ่งดูแล้วก็น่ารักดีแต่ว่าสิ่งที่เขาโชว์ให้เห็นเนี่ยก็คือตามถนนจะมีลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ข้างทางจะมีพบกับชาวบ้านที่เขากำลังจะไปทำงานส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะมีอาชีพเกษตรกรรมค่ะแต่ว่าบางคนก็จะมีรถปิกอัพบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยเขาบอกว่าตอนเนี้ยเริ่มจะต้องระมัดระวังแล้วนะตอนขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าตอนที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอัตตปือเนี่ยก็จะมีผู้ร่วมทางบ้างถึงแม้จะค่อนข้างน้อยแต่ว่าดูลักษณะการขับขี่แล้วก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถนนบางช่วงเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแอ่งน้ำทั้งหมดเลยแล้วถนนก็จะเป็นดินแดงอย่างเดียวไม่มีถนนลาดยางเลยนั่นก็คือเส้นทางที่จะขับไปยังแขวงอัตตปือเป็นเส้นทางที่เรียกว่าจะต้องมีสติในการขับขี่มากๆค่ะระหว่างทางก็จะต้องขับผ่านแม่น้ำที่เป็นสะพานหลายแห่งซึ่งก็เขาบอกว่าจะมีถนนบางช่วงที่เรียกว่าแย่มากๆเลยค่ะกว่าจะข้ามถนนมาได้เนี่ยจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ซึ่งดินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็เหมือนเป็นดินผสมโคลนแต่ว่าสองข้างทางเนี่ยบรรยากาศเป็นธรรมชาติดีมากๆแล้วก็มีช่วงหนึ่งถนนเนี่ยจะเป็นแบบขรุขระมากๆเขาบอกว่าขนาดเขาวางของบนมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแค่ขับมอเตอร์ไซค์ของก็กระเด็นหล่นลงมาบนพื้นแล้วซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังมากที่สุดนี่คือเส้นทางที่จะมุ่งตรงไปสู่แขวงอัตตปือทางลาวใต้ถ้าเกิดใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งแล้วก็ท่าทางจะมีปัญหาอย่างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญถนนหนทางเป็นถนนที่เป็นดินแดงทั้งหมดโดยบางช่วงในการขับขี่ค่ะชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าเขาจะต้องหยุดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขอคิดดูก่อนนะขอหาโซลูชันหาวิธีทางที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ในลาวยังไงให้ของบนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่กระเด็นตกลงมาที่พื้นเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ตลอดทางแล้วก็แย่แน่ๆเลยและสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็พยายามหาเชือกแล้วก็หาอะไรมาผูกเพื่อที่ให้ของบนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยไม่กระเด้งหล่นลงมาระหว่างทางที่กำลังขับอยู่บนถนนเขาบอกว่าการขับขี่บนถนนเส้นนี้อาจจะเป็นถนนที่ขับขี่ไม่ค่อยสะดวกนักแต่ยังไงก็ต้องดูเพราะว่าตอนนี้เขาพยายามมัดทุกอย่างเอาไว้กับมอเตอร์ไซค์ให้มัดแบบแน่นหนาแล้วก็ของบางอย่างที่สำคัญก็จะเอามาไว้ด้านหน้าคนขับเขาบอกว่าในที่สุดเขาก็ขับรถมาถึงแขวงอัตตปือหลังจากที่เปลี่ยนวิธีการวางของก็ถือว่าดีขึ้นขับรถมาถึงได้แต่ว่าเส้นทางนั้นค่อนข้างจะไม่สะดวกนักซึ่งชาวต่างชาติคนนี้ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุผลที่เขามุ่งหน้ามาที่อัตตปือเนี่ยเขาต้องการจะมาชมจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมระหว่าง3ประเทศนั่นก็คือลาวเวียดนามและกัมพูชาซึ่งมีจุดบรรจบอยู่ในแขวงอัตตปือเขาบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ท้าทายและสิ่งที่เขาอยากจะมาเห็นมากที่สุดในการขับมอเตอร์ไซค์มาที่แขวงอัตตปือในครั้งนี้ระหว่างทางเขาก็แวะเติมน้ำมันค่ะซึ่งปั๊มน้ำมันในลาวเนี่ยในแขวงอัตตปือเขาจะเอาน้ำมันกรอกใส่ขวดค่ะแล้วก็นำมาเติมในรถมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนกับปั๊มน้ำมันที่ซึ่งก็ไม่เหมือนปั๊มน้ำมันทั่วๆไปที่มีหัวจ่ายเหมือนกับในเมืองไทยนะคะขวดที่นำมาใส่น้ำมันก็เหมือนกับขวดแม่โค้งแล้วก็มีกรวยสำหรับกรอกลงไปตอนเติมน้ำมันเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจะต้องเติมน้ำมันด้วยขนาดขวดเท่าแม่โขงเนี่ยประมาณ4 ขวดต่อการเติม1 ครั้งค่ะ
ซึ่งระหว่างทางในแขวงอัตตปือเขาก็ได้แวะพักที่พักที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าที่พักนั้นค่อนข้างจะสะอาดดูการตกแต่งแบบโมเดิร์นดีแล้วก็ที่พักถ้าเกิดมองออกมาที่ระเบียงก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อากาศนั้นค่อนข้างจะดีมากหลังจากแวะพักคืนหนึ่งเขาก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไปค่ะตามถนนก็มีบางส่วนที่เริ่มจะเป็นถนนลาดยางบ้างข้างทางนั้นก็เต็มไปด้วยต้นไม้ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าในวันที่ฝนไม่ตกเนี่ยอากาศดีมากๆเลยยิ่งมีแดดนั้นยิ่งรู้สึกสดชื่นซึ่งตามถนนที่เขาขับรถผ่านบางช่วงก็จะมีสายไฟฟ้าแต่ว่าดูเหมือนกับบางช่วงไม่มีสายไฟฟ้าเข้ามาเลยซึ่งในการเดินทางครั้งนี้จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเขาก็คือไปที่จุดเชื่อมชายแดนระหว่าง3ประเทศแต่เขาก็ต้องผิดหวังค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าลืมนำพาสปอร์ตมาก็เลยไม่สามารถไปที่จุดเช็คพอยต์ตรงนั้นได้หลังจากนั้นก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ย้อนมาประมาณ20กิโลเมตรแล้วเขาก็บอกว่าได้เจอกับอนุสาวรีย์อันหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นกษัตริย์ที่นั่งอยู่บนหลังช้างอะไรสักอย่างซึ่งที่นี่ก็คืออนุสาวรีย์ที่ทางการลาวนั้นได้ก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าไสเสถาธิราชในแขวงอัตตปือเพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถที่ทรงเผยแผ่อาณาจักรกับพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมล้านนาลงสู่ดินแดนทางใต้ที่เป็นแขวงอัตตปือโดยสื่อของทางการลาวได้กล่าวว่าอนุสรณ์สถานนั้นเป็นโครงการระดับชาติโดยที่แขวงอัตตปือเป็นดินแดนที่มีความสัมพันธ์กับความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารและการเผยแผ่ศาสนาพุทธและวัฒนธรรมล้านช้างเช่นเดียวกับความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุและจิตใจในบ้านปลายประชนชีพและชีวิตจิตใจของชาวแขวงอัตตปือที่ล้วนมีความผูกพันกับบรมกษัตริย์ตลอดมาโดยการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ได้ใช้เวลาดำเนินการเป็นเวลา3 ปีและท้ายคลิปค่ะชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้บอกว่าเส้นทางอัตตปือเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเส้นทางที่จะต้องระมัดระวังแต่ว่าคราวหน้าเขาจะไม่ลืมพาสปอร์ตอย่างแน่นอนเพราะว่าใจจริงเขายังอยากจะกลับไปที่จุดเช็คพอยท์ที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่าง3ประเทศนั่นก็คือลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาโดยในคลิปนี้นะคะได้มีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าที่ถนนเส้นทางต่างๆที่มุ่งหน้าไปแขวงอัตตปือเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยดีนะเพราะบริเวณนั้นเคยมีเขื่อนแตกทำให้ถนนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เต็มไปด้วยดินแดงโดยมีต่างชาติบางคนมาบอกค่ะว่าตรงเขตเนี้ยฉันเคยลองไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วฉันขี่ไม่ได้เลยเพราะว่าถนนนั้นค่อนข้างจะแย่มากโดยครีเอเตอร์ท่านนี้นะคะบอกว่าถนนที่อัตตปือขอบอกเลยว่าขรุขระแล้วก็ถนนนั้นค่อนข้างจะแบบขับรถได้ยากมากๆเลยถ้าเกิดมีของมาเยอะค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าระหว่างทางนั้นเหมือนกับว่าของจะหล่นออกจากมอเตอร์ไซค์ตลอดเวลาถือว่าเป็นเส้นทางที่เปรียบเสมอกับฝันร้ายของเขาเลยโดยมีต่างชาติบางคนมาตอบนะคะบอกว่าการที่ถนนในสปป.ลาวเป็นแบบเนี้ยฉันคิดว่าก็เจอแทบจะทุกที่นะฉันก็มาขี่มอเตอร์ไซค์ในลาวเหมือนกันตอนที่มาเที่ยวที่นี่ฉันใช้เวลาท่องเที่ยวอยู่ในลาวประมาณ2 เดือนแล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อเวลาขับรถในลาวจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงที่เป็นมรสุม